สวัสดีครับกลับไปการระยองวิดีบิชั่นนะ EP 60แล้วนะครับผมวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นไงกับการสอบปลายภาคผ่านไปแล้ว900วิชานะฮะก็เหลืออีก300วิชาที่ท่านผู้ชมเริ่มทำต่อนะเพราะฉะนั้นอ่านวันนี้ให้เต็มที่นะเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมนะครับผม3วิชาที่เหลือที่ท่านผู้ชมยังไม่สอบนะครับผมคือวิชารัฐศาสตร์เบื้องต้นนะหรือที่เรียกกันว่าประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองอะไรเนี่ยมีรัฐธรรมนูญ18ฉบับอยู่ในนั้นนะแล้วก็รทน50นะจำละเอียดหน่อยนะเหตุท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ผมอาจจะไปสอบไม่ได้นะเพราะว่าผมติดสอบสัมภาษณ์ที่ธรรมศาสตร์นะต้องผมก็ต้องขอโทษต้องขออภัยที่ไปงานประชุมนิเทศไม่ได้เช่นกันนะท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์นี้มีสอบเภสัชศิลปากรใช่หรือไม่ถ้าใช่เตรียมตัวเลยผมจะบอกท่านผู้ชมครับพิมพ์บัตรประจำตัวสอบหรือยังถ้าท่านผู้ชมพิมพ์บัตรประจำตัวสอบแล้วท่านผู้ชมจะทราบสถานที่สอบนะทราบสนามสอบครับผมฟิสิกส์นะจะออกมาเลยเรื่องไฟฟ้าแม่เหล็กอะตอมนะไฟฟ้ากับอะตอมออกเยอะม .4 ไม่ออกเลยนะฮะของม .4 ไม่ออกเลยนะฮะเขาแล้วขอบอกว่าแสงของสามมียากจริงนะฮะม .4 เคมีเหรอม .4 ไม่ค่อยออกนะหนักคำนวณย้ำหนักคำนวณกรดเบสสโตอีกหาค่า K อินทรีย์ปิโตรไบโอ BPMP แก๊สนะหนักเรื่องนี้ชีวะเฉพาะทุกบทเลยฮะออกทุกบทนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยการหายใจระดับเซลล์โฟโตซินเทซิสโฮมิโอเจเนติกเซลล์ดิวิชันนี่ออกละเอียดนะ P บวก Q เท่ากับ1มีออกพืชด้วยฮะซึ่งเยอะแล้วก็ลึกอีกต่างหากนะส่วนของคณิตศาสตร์นะออกสแตทดีออกลึกนะเราต้องจำสูตรให้แม่นด้วยนะลำดับอนุกรมโคนิกแคลติโกนเมทริกเวกเตอร์จำนวนเชิงซ้อนจำนวนจินและฟังก์ชันนะพูดง่ายๆพอๆกับเอ็นเก่านะบวก A เน็ตและ7วิชานะวงเล็บออกทุกบทเลยยกเว้นทฤษฎีกราฟนะอังกฤษนะมี reading เยอะมากนะแกรมมาไม่ซับซ้อนนะโค้ดก็ไม่ซับซ้อนนะส่วนเพชรที่ต้องระวังคือพาร์ทคอนเวิร์นนะยากพอๆกับแกดเลยนะใครไปเมืองนอกใหม่ก็จะทำได้นะหรอครับการไปสัมภาษณ์ธรรมศาสตร์ครั้งนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมตัวนะใครไปสัมภาษณ์มสวแล้วมั่งใครที่ไปสัมภาษณ์ธรรมศาสตร์ถามพวกเขาว่าต้องเอาหลักฐานอะไรไปนะเพราะหลักฐานแบบเดียวกันนะหลักฐานที่ต้องใช้ก็คืออาทิบัตรประชาชนบัตรทะเบียนบ้าน
บัตรประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบเกรดพอร์ตโฟลิโอนะแล้วก็ผู้ชมก็ต้องทำการบ้านมาเกี่ยวกับเนี่ยประวัติมหาลัยธรรมศาสตร์มีคณะอะไรมั่งแล้วก็ประวัติเกี่ยวกับคณะนั้นด้วยนะเกี่ยวกับคณะนั้นด้วยนะก็สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะสอบไปภาคสอบเภสัชศิลปากรแล้วก็สอบแกดแพทได้นะไม่ว่าสนามไหนก็ขอให้สู้สุดกำลังนะก็ขอกราบสวัสดีนะสำหรับรายการระยองวีน มิชชั่น EP นี้ก็ขอจบรายการไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ใน EP 61นะฮะสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ